เออ ลองจินตนาการถึงการบริหารธุรกิจที่ต้องตั้งราคาขายสินค้าล่วงหน้าดูนะครับเพื่อนสี สมมุติว่าเราเป็นโรงงานเบเกอรี่ขนาดใหญ่ ที่ต้องรับออเดอร์ขนมปังล่วงหน้า 6 เดือน อ่า เป็นความท้าทายที่น่าสนใจนะคะ ใช่ครับ แต่ปัญหาคือวัตถุดิบหลักอย่างแป้งสาลีเนี่ย เราไม่ได้เดินไปซื้อจากตลาดสดหน้าปากซอยได้ไงครับ มันต้องสั่งซื้อจากอีกซีกโลกหนึ่ง ต้องเดินทางข้างมหาสมุทรด้วยเรือสินค้าเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนเต็ม อืม ซึ่งระหว่างที่เรือลอยอยู่กลางทะเล ราคาวัตถุดิบในตลาดโลกก็ขยับขึ้นลงตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ ทั้งเรื่องสภาพอากาศ นโยบายการเมือง หรือว่าทิศทางของกองทุนเก่งกำไร กลไกแบบนี้แหละครับ คือโลกความจริงของธุรกิจสินค้าโภคภัณฑ์การเกษตรระดับโลก และเป็นความท้าทายรายวันของบริษัทอย่าง TVO หรือบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน ใช่ค่ะ ภาพของเรือสินค้าที่ใช้เวลาเดินทาง 35-50 วัน จากบราซิล หรือว่าสหรัฐอเมริกามายังท่าเรือในไทยเนี่ย มันสะท้อนความเสี่ยงเชิงโครงสร้างได้ชัดเจนมากค่ะ เพราะในหน้ากระดานซื้อขายล่วงหน้าที่ชิคาโกหรือที่เรียกกันว่า CBOT ตัวเลขมันไม่เคยหยุดนิ่งเลยแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ ไม่หยุดนิ่งเลยจริงๆครับ คือการบริหารต้นทุนที่ถูกทิ้งช่วงด้วยระยะเวลาและระยะทางขนาดนี้เนี่ยหากจัดการส่วนต่างราคาผิดพลาดเพียงนิดเดียวนะคะกำไรที่ควรจะได้ก็อาจกลายเป็นผลขาดทุนมหาศาลได้ทันทีที่เรือเทียบท่าเลยค่ะ ทีนี้วันนี้เรามีภารกิจเจาะลึกครับกัลยาณมิตรมดงาน เราจะมากางสถิติประเมินมูลค่า และโครงสร้างพื้นฐานของหุ้น TVO กันแบบเน้นๆเลย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องส่วนต่างราคาเป้าหมายพื้นฐานของ TVO ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มีอัพไซด์น่าสนใจนะคะ ใช่ครับ เพราะเมื่อเรากางตัวเลขราคากระดานปัจจุบันที่เคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 20.40 ถึง 20.60 บาท เทียบกับเป้าสถาบันเฉลี่ยที่ 23.50 บาท มันเห็นแกปความห่างที่ชัดเจนมาก แล้วภาพจำของคนทั่วไปเวลาพูดถึงบริษัทนี้เนี่ยมักจะนึกถึงแค่ขวดน้ำมันพืชตราองุ่นใช่ไหมคะ ใช่ครับ ตามชั้นซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยรายได้หลักอีกก้อนที่ใหญ่และมีความสำคัญระดับเป็นกระดูกสันหลังของอุตสาหกรรมปศุสัตว์ไทยเลย ก็คือการผลิตกากถั่วเหลืองค่ะ อ๋อ เพื่อป้อนโรงงานอาหารสัตว์ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มไก่ฟาร์มหมูล้วนต้องพึ่งพาโปรตีนจากกากถั่วเหลืองของที่นี่แทบทั้งสิ้นเลยค่ะ แล้วความน่าสนใจของราคาที่มันต่ำกว่ามูลค่าประเมินเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรหนุนอยู่บ้างครับในตอนนี้ คือปัจจัยหนุนเชิงโครงสร้างมันกำลังเกิดขึ้นจริงเลยค่ะ ตอนนี้บริษัทกำลังเดินหน้าขยายกำลังการผลิตระลอกใหม่ จากเดิมที่สกัดถั่วเหลืองได้ 6,000 ตัน ขยับขึ้นเป็น 7,000 ตันต่อวันแล้วนะคะ โอ้ เพิ่มมาระดับ 1,000 ตันต่อวันนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับเนี่ย มันสร้างการประหยัดต่อขนาดหรือ economies of scale ได้เยอะเลย ใช่ค่ะ แล้วมันประจวบเหมาะกับจังหวะที่ทิศทางส่วนต่างราคาบดถั่วเหลืองหรือที่เรียกกันว่า crush margin ในตลาดโลกเนี่ยเริ่มสร้างฐานและฟื้นตัวขึ้นจากจุดต่ำสุดพอดีค่ะ แปลว่าเสถียรภาพการทำกำไรหลังบ้านก็น่าจะกลับมาเร่งตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ ขอเจาะตรง crush margin นิดหนึ่งครับ กลไกของมันทำงานอย่างไงครับ ถ้าเปรียบเทียบกับร้านเบเกอรี่เมื่อตอนต้นรายการ ได้เลยค่ะ กลไกของ crush margin เนี่ยถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพต่อเนื่องจากร้านเบเกอรี่เมื่อกี้ มันก็คือส่วนต่างระหว่างราคาต้นทุนแป้งสาลี เทียบกับราคาขายของขนมปังอบเสร็จนั่นเองค่ะ อ๋อ เข้าใจเลยครับ ในบริบทของ TVO ต้นทุนก็คือราคาเมล็ดถั่วเหลืองดิบ ส่วนราคาขายคือมูลค่ารวมของน้ำมันและกากถั่วเหลืองที่สกัดได้ การที่ crush margin ฟื้นตัว ก็หมายความว่าส่วนต่างกำไรขั้นต้นของโรงสกัดมันเปิดกว้างขึ้นค่ะ นะครับแต่ตรงนี้แหละพี่ผมว่าความเสี่ยงเรื่องระยะเวลาเดินทาง 50 วัน มันจะเข้ามาท้าทายสมการ สมมุติว่าวันนี้มาจิ้นกว้างมาก สั่งของจากบราซิลเลย แต่กว่าของจะมาถึงไทย แล้วสกัดขายราคาผลิตภัณฑ์ปลายทางมันอาจจะล่วงลงไปแล้ว แบบนี้โครงสร้างมันไม่กระทบกำไรเหรอครับ เป็นคำถามที่นักลงทุนกังวลกันเยอะค่ะ คือถ้าปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมแบบซื้อสดขายสด กระทบแน่นอนค่ะ แต่เขาปิดความเสี่ยงด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า forward contracts ค่ะ มันคือการล็อกราคาล่วงหน้าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ทันทีที่รับออเดอร์กากถั่วเหลืองจากลูกค้าในประเทศปุ๊บ เขาจะทำการล็อกราคาวัตถุดิบในตลาด CBOT ทันทีเลยค่ะ หมายความว่าตีกรอบต้นทุนและราคาขายให้จับคู่กันตั้งแต่วินาทีแรก
ไม่ว่าเรือจะลอยอยู่กลางทะเล แล้วราคาแกว่งแค่ไหนมาจิ้นก้อนนั้นถูกล็อกไว้ในทางบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห เป็นการจัดการความเสี่ยงที่เฉียบขาดมากครับ แล้วทีนี้ถ้ากลไกมันทำงานได้สมบูรณ์แบบ มันก็ต้องสะท้อนออกมาในบรรทัดสุดท้ายของงบการเงินใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ สะท้อนออกมาให้เห็นชัดเจนเลย ซึ่งถ้าเรามาชำแหละหลบการเป็นผลประกอบการล่าสุดเนี่ยตัวเลขรายได้จากการดำเนินงานยืนแกร่งแถวๆ 9,150 ถึง 9,230 ล้านบาทเลยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วที่โดดเด่นมากๆ คือ เขาสามารถผลักดันสัดส่วนอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross profit margin ขยับขึ้นไปยืนเหนือระดับร้อยละ 8.5 ได้สำเร็จด้วยนะคะ ร้อยละ 8.5 นี่ถือว่าสะท้อนอะไรได้บ้างครับในอุตสาหกรรมแบบนี้ ถือว่าสะท้อนประสิทธิภาพในการบริหารจัดการต้นทุนวัตถุดิบเมล็ดถั่วเหลือง แล้วก็ค่าขนส่งทางเรือข้ามพรมแดนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะธุรกิจที่ต้องแข่งขันด้านราคาและมีวอลลุ่มมหาศาลแบบนี้ การรักษามาร์จิ้นให้อยู่ระดับนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ จริงด้วยครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นแล้วทึ่งมากในงบคือ สถานะเงินสดสุทธิครับ อุตสาหกรรมหนักเครื่องจักรใหญ่ขนาดนี้นำเข้าของทีละเยอะๆแต่ดันไม่มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยเลย ใช่ค่ะ เป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่งมาก คือหนี้สินส่วนใหญ่ก็เป็นแค่เจ้าหนี้การค้าทั่วไป ไม่ใช่เงินกู้แบงก์แบบนี้กำไรก็ไม่ต้องถูกหักไปจ่ายดอกเบี้ยแพงๆในยุคนี้เลยเนาะ ถูกต้องค่ะ นี่คือข้อได้เปรียบที่ทรงพลังมากค่ะกำไรแทบจะไหลลงมาบรรทัดสุดท้ายได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยค่ะ และพอพื้นฐานการเงินมาทรงนี้ การประเมินมูลค่าความถูกแพง หรือ valuation ล่ะครับ ตัวเลขเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราเจาะสถิติความคุ้มค่านะคะ ปัจจุบัน TVO ซื้อขายกันบนอัตราส่วน PE ratio ระดับต่ำเพียง 11.2 เท่านั้นค่ะ 11.2 เท่าแล้ว PBV ล่ะครับ ส่วน PBV ratio อยู่ที่ 1.42 เท่าค่ะ ซึ่งตัวเลขระดับนี้เนี่ยมันสะท้อนว่าราคากระดานในปัจจุบัน มีการลดส่วนลดลึกลงมาสะท้อนความกังวลในอดีตไปครบถ้วนแล้วนะคะ ถือเป็นโซนราคาที่มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยค่อนข้างหนาแน่นเลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตตั้งคำถามแย้งแบบเปรียบเทียบนิดนึง คือไอ้ตัวเลข PE 11.2 เท่าเนี่ย ถ้าเราลองเอาไปวางเทียบกับเพื่อนพ้องในอุตสาหกรรมเกษตรด้วยกัน สมมุติว่าฝั่งหุ้นปาล์มน้ำมันอย่าง UVAN ที่ PE เขาแกว่งอยู่แค่ราวๆ 7.5 เท่า แบบนี้ TVO ไม่ดูเหมือนจะมีค่าตัวที่แพงกว่านิดหน่อยเหรอครับทำไมตลาดถึงยอมจ่ายพรีเมียมให้ตัวนี้ครับ เป็นมุมมองการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดดีค่ะ คือโครงสร้างปาล์มกับถั่วเหลืองเนี่ยแม้จะสินค้าเกษตรเหมือนกัน แต่เสถียรภาพรายได้ต่างกันลิบนับเลยนะคะ ต่างกันยังไงครับ คือกากถั่วเหลืองมันเชื่อมโยงโดยตรงกับอาหารสัตว์ใช่ไหมคะ ซึ่งวงจรการเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูในประเทศเนี่ยมันสม่ำเสมอมาก สัตว์ต้องกินอาหารทุกวันไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง จริงครับ ไก่หยุดกินข้าวไม่ได้เนาะ ใช่ค่ะ แต่ฝั่งปาล์มน้ำมันเนี่ยผลผลิตสดขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหนักมาก บางทีล้นตลาดบางทีขาดแคลนทำให้กำไรสวิงรุนแรงกว่าค่ะ ความผันผวนของรายได้มันต่ำกว่านี่เอง แล้วมีประเด็นเรื่องฐานลูกค้าด้วยไหมครับ มีแน่นอนค่ะ TVO ครองส่วนแบ่งน้ำมันพืชบริโภคในครัวเรือนที่แข็งแกร่งมาก การมีลูกค้า2ขาทั้งอุตสาหกรรม B2B อย่างอาหารสัตว์แล้วก็ค้าปลีก B2C ในซูเปอร์มาร์เก็ตมันช่วยบาลานซ์รายได้ได้ดีมากค่ะ เข้าใจเลยครับ พอความเสี่ยงต่ำกว่า ตลาดก็เลยยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อแลกกับความสบายใจ ทีนี้ขยับมาดูข้อมูลฝั่งสถาบันกันบ้างดีกว่าครับ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยสถาบันเขาวางไว้ตรงไหนครับ สูงสุดไว้ที่ 25 บาทเลยค่ะ ถ้าเราเอาเป้า 23 บาท 50 หรือ 25 บาทมาเทียบกับราคากระดานปัจจุบันแถวๆ 20 บาท 40 มันชี้ให้เห็นส่วนต่างอัพไซด์ขอบบนที่กว้างกว่าร้อยละ 14-15 เลยนะครับเนี่ย ถือว่าช่วยคุมวินัยพอร์ตจำกัดความเสี่ยงไม่ติดดอยได้ดีเลย แล้วที่สำคัญนะคะ ยังมีไฮไลท์เด่นอีกตัวที่เป็นเกราะกันชนขอบล่างให้ด้วยค่ะ เรื่องปันผลใช่ไหมครับ แม่นยำค่ะ อัตราเงินปันผลตอบแทนหรือ Dividend Yield คาดการปีนี้ค้างสูงโดดเด่นถึงร้อยละ 8.0 ต่อปีเลยนะคะทำหน้าที่เป็นแผงกันชนคอยล็อกเสบียงกระแสเงินสดให้ผู้ถือหุ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ โอ้ผล 8.0% ต่อปีนี่ถือเป็นเกราะกันชนที่หนามากครับ แต่ผมสงสัยมุมหนึ่งครับ ในโลกความจริงที่อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทผันผวนหนักๆเนี่ย แล้วเขาต้องนำเข้าถั่วเหลือง มันจะมีโอกาสที่ค่าเงินจะมาเจาะทะลุเกราะกันชน จนกำไรหดแล้วปันผล 8% นี้สลายไปไหมครับ เป็นจุดที่นักลงทุนหลายคนกังวลค่ะ แต่ว่าบริษัทเขาป้องกันรอยรั่วนี้ไว้แล้วด้วยการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้า หรือ forward hedging ทางด้านอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ คือล็อกค่าเงินบาทคู่กับล็อกราคาสินค้าไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทันทีที่มีออเดอร์เขาทำสัญญาซื้อดอลลาร์ล่วงหน้าในเรทที่ตกลงกันไว้ตายตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นความผันผวนของค่าเงินบนกระดานหลัก ก็เลยไม่สามารถเข้ามากระทบกระแสเงินสดของบริษัทได้ค่ะ ปิดประตูความเสี่ยงได้เนียนมากครับ ทีนี้สำหรับกัลยาณมิตรมดงานสายเทคนิคอลเรามากางพิกัดกรอบทางเทคนิคกันสักนิดครับ ได้ค่ะ จากข้อมูลกราฟนะคะเรากำหนดกรอบแนวรับสำคัญในโซนสะสมปลอดภัย หรือโซน Deep Value ไว้ที่ 19.80 ถึง 20.20 บาทค่ะ ถือเป็นฐานที่มั่นเลยนะครับโซนนี้ ใช่ค่ะ ส่วนกรอบแนวต้านด่านสำคัญ เพื่อที่จะผ่านไปทดสอบมูลค่าพื้นฐานนั้น จะวางไว้บริเวณ 22.10 ถึง 22.80 บาทค่ะ ข้อมูลครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากครับ ก่อนจะลากันไปในวันนี้ ทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติ จากกัลยาณมิตรมดงานหลังบ้านทุกท่านเลยนะครับ ใช่ค่ะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นเสบียงสำคัญมากๆ ที่ทำให้ระบบหลังบ้านของเรา มีกำลังในการคัดกรองแฟกซ์และสถิติตัวเลขจริง มาเสิร์ฟเพื่อคุมความเสี่ยงพอร์ตให้กับทุกคนค่ะ และสำหรับกัลยาณมิตรมดงานท่านใด ที่กำลังวางแผนคุมวินัยพอร์ต แล้วอยากได้ข้อมูลพื้นฐานราคาเป้าหมายสถาบัน หรือกรอบแนวรับแนวต้านของหุ้นตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมแฟกซ์และแกะงบทำสรุปมาเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอโยนคำถามชวนคิดนิดนึงครับ หลังจากที่ผ่าสถิติราคาเป้าหมายสถาบันพ่วงด้วยเสบียงปันผล 8% ของ TVO ไปแล้วเนี่ย เพื่อนสีคิดว่าราคากระดานปัจจุบัน สะท้อนรอบการฟื้นตัวของโรงบดถั่วเหลืองไปครบหรือยังครับ คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ